โออิชิไอซ์เลมอนทีแมตสนุกหลุดกรอบความสดชื่นสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ล้นฟีดครับวันนี้แขกรับเชิญของเราเตตะวันโอ้โหเป็นไงครับเนี่ยอยู่ในฟีดตลอดเลยเป็นไงบ้างครับ ดีครับก็เป็นไซนัสนิดหน่อยบทมือนะครูล้นฟีดวันนี้ครับก่อนที่เราจะเข้าไปไหนเรามาแชร์ฟีดก่อนของคุณเป็นอะไรเหมือนเดิมปะฟีดของผมช่วงนี้จริงๆถ้าเปิดใน Instagram นะจะเป็นออกกำลังกายกับสุขภาพซะเยอะเนี่ยดูของผมนะซูเข้ามาแม่มีแต่กล้ามไม่ของผมมีออกกำลังกายอันนึงก็แสดงว่าให้รู้ว่าเรายังชอบออกกำลังกายมีอันนึงแล้วก็มีเนี่ยข่าวสารบ้านเมืองมีมิวลิซาดอนแล้วก็นี่เป็นโปเกมอนอยู่บ้างแล้วก็มีนี่ชอบดูพี่แม่ตุ๊กทำไมเขาทำอะไรชอบดูเขาเพราะว่าผมมันมีช่วงนึงชอบกินชาเขียวแล้วเขาชอบดื่มชาเขียวแต่ว่าหลังๆดูไปดูมาเขาชอบกินอะไรที่มันแปลกขึ้นเนี่ยอันนี้ล่าสุดเขากินอะไรนี่มอนสเตอร่าครับเคยได้ยินแต่ต้นมอนสเตอร่าอันนี้เป็นแบบดูดิมันเป็นแบบแล้วเขาบอกเหมือนงูอ่ะเท็กเจอร์เหมือนงูอ่ะเขาบอกทรงเหมือนมะระแล้วเขาไปสรรหาจากไหนในไทยไม่มีถูกไหมผมเริ่มดูเขาจากเนี่ยเขากินเพการู้จักปะใครรู้จักเพกาคืออะไรอ่ะเป็นม้าที่มันเป็นมีปีกไงเป็นเพกาซัสเล่นแล้วไม่มีเลยกูโดนต่อยผมมีคมเลยอ่ะไม่เพกาไม่รู้จักเหรอไม่รู้จักเป็นฟิลฝักยาวๆกินแล้วมันสุขภาพดีใช่ไหมเขาว่ากันว่ามันขมมากๆแล้วคนจะเชื่อว่าการกินอะไรขมๆมันดีมันมีอันนึงถ้าพูดเรื่องสุขภาพแล้วอ่ะได้ยินช่วงนี้เขาเรียกมอสเจลรู้จักไหมมอสเจลเนี่ยมันมาในรูปแบบกระปุกเป็นเจลอ่ะแล้วก็ตักกินเขาบอกว่าช่วยเรื่องผิวเคยเห็นคนกินติดต่อกันไปเรื่อยๆอ่ะมันผิวดีขึ้นจริงๆอ่ะอีกอันนึงที่อยู่ในฟีดช่วงนี้เขาเป็นฟิลเตอร์ชอบเล่นกันในต๊อกเพิ่งเห็นแล้วเพิ่งใช้ด้วยเดี๋ยวเล่นให้ดูคือเมื่อกี้เข้าไปลองเล่นมาแล้วก็รู้สึกว่าโหโลกใบนี้ยุคนี้จะเชื่ออะไรได้ยากจริงๆนะมันใครก็สวยหล่อได้พี่เต้เวลาพี่ลองพี่ต้องมีความแบบจริตใช่ปะต้องไงวะต้องเป็นสิเซนซีเนี่ยสูงเข้ามามึงมันน่าดีเลยวันนี้ครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นแขกรับเชิญที่เรียกว่าเป็นปูชนียบุคคลเขาเริ่มต้นในการทำเอเจนซี่มาก่อนเติบโตจนมาเป็นเจ้าแม่สายแฟชั่นเขาคือคนจริงที่ไม่เคยตกยุคเขาเป็นนิยามของเขาว่าพี่จะอยู่ของจริงเฮ้ยแต่คนนี้อยากเจอมาแล้วเฟยไม่เคยทำงานด้วยไม่เคยเลยใช่ปะเฟยไม่เคยทำงานด้วยคุยก็ไม่เคยแบบเฉียดก็ไม่เคยเหมือนว่าคิดว่าเคยหวัดดีเคยหวัดดีแต่ว่าไม่ได้เคยนั่งคุยเพราะว่าด้วยสายงานด้วยมั้งชีวิตกูก็อยู่แต่ละครกับหนังมาตลอดอะไรเงี้ยเดินแบบนี่อย่าไปหวังมึงคิดกูเดินแบบคนเขาคิดว่ากูเดินตีคนแล้วเฮ้ยอย่าตัดสินเองเพราะเรามีเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวให้เขาตัดสินดีกว่าว่าคนอย่างนี้เดินแบบได้หรือเปล่าโอเคขอต้อนรับครับป้าตือครับป้าตือสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับชอบจังเลยรายการที่ผู้ชายมีหนวดมากอดเดี๋ยวผมขอไปไว้ก่อนนะครับป้าตือนั่งอุ้ยถ้าเกิดว่านั่งริมชิดนี้อย่าโกรธกันเนาะไม่เราเคยทำงานด้วยกันแล้วแต่ว่าป้าตือยังไม่เคยทำกับเฟยครับเรียกป้าพี่เรียกอะไรเรียกพี่เรียกน้องลูกตือน้องตือขอเปิดเลยนะครับคือเฟยขออนุญาตนั่งคุยฝั่งนี้ตลอดได้เลยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่านั่งฝั่งนี้ปั๊บแล้วพี่ดังเกลียดกันมีหนวดแล้วก็บอกว่านั่งจ้องสัมภาษณ์นะวันนี้สบายๆนะป้าอุ้ยป้าน้องอยากให้เรียกอะไรครับที่รักโอเคเทปนี้เรียกที่รักนะเรียกที่รักแล้วโทนเสียงก็ก่อนหน้านี้ก็ไม่ใช่โทนเสียงนี้ใช่ไหมรายการนี้ด่าว่าไอสัตว์ได้ไหมคะได้เอางี้ที่รักขอเช็คมือถือหน่อยว่าช่วงนี้ที่รักดูอะไรเป็นพิเศษใช่เอาแอปไหนก็ได้ฟอนต์ใหญ่ไหมที่รักฟอนต์เราก็แค่นี้เองเฮ้ยคืออะไรเดี๋ยวขอเข้าตรงนี้ก่อน
การเป็นที่หนึ่งไม่ใช่เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ใช่ อันนี้ทำไมถึงจดไว้ครั อั บ นนี้คือก็อยากจะแบบว่าต่อให้มีแฟนก็เป็นที่สองก็ได้ ขอดูแบบไอ้นี่ได้ไหมนี่ขอดูแบบ เบอร์โทร IG ได้ไหม ไหนนะตรงไหนนะ นี่ไง นี่ ไม่ตรงไหนนะตรงไหนนะตรงไหนนะ ตรงนี้ครับ ไม่ตรงที่ ไม่ต้องจับมือด้วยป้าตือไม่รู้ว่ามืออยู่ ตรงนี้ อ๋อ ดูอะไรส่วนมากแฟชั่น หนูไม่ก็ดูช้อปปิ้ง ดูช้อปปิ้ง ดู ผู้ชายเดินแบบ อันนี้ไงลูกรักของป้าตือใช่ไหมครับ ใครคะ คุณ มิ มิ ก กใช่ไหมอันนี้ ก็ใช่ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยไหมเขาบอกว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่ง เขาเพิ่งให้สัมภาษณ์รายการเขาบอกเขาเป็นเบอร์หนึ่งของ ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราจะมีพาร์ทที่เราจะกลับมาคุยเรื่อง เรื่อง ของ งานชีวิต เรื่องลูกๆเรื่องพาร์ทที่เปย์เงิน แต่ว่าอย่างแรกเลยที่สงสัยมากคือที่รักเนี่ย ที่รักอะฮะ อยู่มา รู้ ทุ สึ ก กตัวเอ ยุ ง ค จะเล็กมาก อยู่มาทุกยุคเลยอ่ะหมายถึงว่าอยู่มาหน้าฟีดตลอดเวลาไม่เคยตกไปจากกระแสเลย ค่ะ ทำไมถึงอยู่มาได้ทุกยุคทุกสมัย เอาเงินยัด พูดจริงพูดเล่น จริง จริงเหรอ ไม่รู้เหมือนกันอันนี้พูดตรงๆนะอันนี้ด้วยความสัตย์จริงก็คือไม่ได้รู้ว่าไปปรากฏไปรบกวนคนอื่นหรือเปล่า คือเตือทำงานไปทั่วก็ตือก็ไปทำงานกับคนนู้นคนนี้ทำงานไปทั่วเราก็ขยันทำงานไง คือเราเชื่อว่าเวลาเราขยันทำคอนเทนต์หรือเราขยันทำอะไรต่างๆ เราสนุกกับการทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าทุกอย่างมันก็จะไปเรื่อยๆได้โซเชียลมีเดียเนี่ยอย่างสมมติ TikTok เนี่ย TikTok เป็นของจีนเขาชอบคนขยันน่ะ ถ้าเรายิ่งขยันเขาก็ยิ่งแบบว่าดันเรา มันมีการแชร์มันมีการแบบว่าอินเทอร์แอคกับคนที่เป็น ฟีดตลอดให้มันฟีด คนที่เป็นแบบว่า FC เราแล้ว ครั ก็ บ คุยกับเขาตลอด เมื่อมีการโต้ตอบกันปั๊มเนี่ยมันจะดันฟีดขึ้นมา ขอพูดเรื่องแฮชแท็กหน่อยนะพูดเรื่องโซเชียลมีเดียไอเรื่องดีๆของป้ามีทุกวัน ค่ะ มันจุดเริ่มต้นมันมายังไงครับ คือจริงๆเรื่องดีๆของป้ามีทุกวันนี้อันนี้ต้องเล่าก่อนว่ามันแบบว่าโอ้โหนานมากเลยตั้งแต่ตอนสมัยแบบว่ามันมี IG ใหม่ๆเลยตอนนั้นก็อยู่นิวยอร์กแล้วก็คือมันมีความบ้าในการแบบว่าใครยิ่งลงแฮชแท็กเยอะยิ่งดีใช่ไหม มันมียุคหนึ่งที่ต้องแฮชแท็กเยอะ แฮชแท็กเยอะมากจนแบบว่ามึงจะแฮชแท็กไปทำไมเยอะแยะในชีวิตอะไรเงี้ยตือก็เลยบอกว่าไม่เอาอ่ะจะไม่ทำมันเยอะไป ก็เลยอยู่ที่นั่นเราก็เลยตั้งขึ้นมาว่าเรื่องดีๆของป้ามีทุกวันเพราะเราก็อยู่ที่นิวยอร์กก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยไงเราก็เลยตั้งอันนั้นมาตั้งแต่นั้นมาเราก็ใช้มา10 กว่าปีแล้วนะ10 กว่าปีแล้ว แปลว่าทุกรูปจะมีหมด ค่ะ พอ ค่ะ ดี ก็คือ เนอะ เล่นไปชนิดที่ว่าแบบว่าพูดชื่อดาราได้ใช่ปะ ได้เลยครับ ก็คือมีวันหนึ่งก็นั่งเล่นอยู่แล้วทีนี้ก็เปิดก็นั่งเล่นไปแล้วทีนี้ก็เปิดไป แล้วอีพี่โป๊ปก็นั่งอยู่ข้างๆนี่อีพี่โป๊ปก็นั่งว่าอีเฮียใครวะไอ้ห่าลงรูปไปแม่งตั้ง70,000 กว่ารูป อ๋อใช่คือเคยมีใครคุยว่าแบบเหมือนป้าตือเป็นคนที่ช่องแรกอ่ะเป็นตัว K อ่ะคือปกติอ่ะคนที่จะมีตัว K ส่วนใหญ่จะอยู่ช่อง2หรือว่า follower เป็นหลัก K เฮ้ยโอ้โห แต่ว่าป้าตือมีรูปแบบเป็นหลักแบบ การลงรูปของ แฟน ของแฟ ที่รั น ก ของที่รักลงรูปของที่รักเนี่ยเยอะกว่าจำนวนคน follow ของอินฟลูเอนเซอร์บางคนอีก ใช่ ส่วนมากนี่คือแบบว่าถ่ายปั๊บลงเลย ถ่ายลง ปั๊บ เลยไม่มี เพราะ ตรงแต่งอะไรป้าตือ ไม่ แต่ง มี ปะ ไม่แต่งไม่แคร์ ไม่เกี่ยว ฟิลเตอร์ไม่ต้อง ไม่ใช้ฟิลเตอร์เพราะสวยอยู่แล้ว มานั่งตรงเนี้ยอย่างเงี้ยพี่เขาบอกว่าจะแต่งหน้าไหมบอกว่าพี่หนูไม่แต่งหน้าเป็นคนไม่แต่งหน้า ใช่ไหม เป็นคนไม่แต่งหน้า แต่แต่งงานจ้ะ แต่งแล้วหรือเปล่า ยังอะรออยู่ เอาเราขอเหรอไม่เนี่ยอยากรู้ไม่มันจะมีรายการก่อนนั้นเนี้ยที่เป็นแบบ ตือสนิทเหรอ ที่เป็นใช่ไหมที่ว้าวที่กรี๊ดตลอดเวลา มัน8 ปีที่แล้วเนอะพี่เนาะคือตอนนั้นน่ะเราอยากทำรายการออนไลน์ แล้วตอนนั้นมันยังไม่ค่อยมีใครทำใช่ป่ะเราก็เลยมาทำรายการขายของ ก็คือขายยังไงก็คือขายแบบอ่านโพยให้คน สัปดาห์ที่ อ่านโพยให้ อ่า คน น เล ดู ยอ่านตรงๆเลย แล้วก็ถึงเวลาก็คือบอกว่าพอถูกใจก็กรี๊ดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือตอนแรกออกมาเทปแรกนี่คนเกลียดกันแล้วก็บอกว่าถึงขั้นแบบว่าในรถไฟฟ้าเนี่ยเขาประกาศไม่ให้เปิดรายการนี้ เพราะว่า เสียงมันดัง เพราะเสียงกรี๊ดดัง เสียงกรี๊ดดังแล้วคนตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่แต่คนชอบเหรอผมจำได้คน คือ ชบ ตอนแรกคนก็เกลียดแต่ว่าบอกว่า ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆให้คนมันฝังชิปเข้าไป คือมีคนเขาเดินมาแล้วก็บอกว่ากรี๊ดให้ดูหน่อยมีไหม มีค่ะ แฟนคลับแล้วทำยังไง ก็กรี๊ดใส่มัน สมมติว่าวันนี้ขอกรี๊ดใส่เตตะวันหน่อยสั่งได้
สั่งได้ ใช่ ไม่แต่นี่เป็นรายการแรกๆที่ป้าตือทำแบบเองออกสื่อเลยไหมครับเหมือนเบื้องหน้าจริงๆ ทำกับสป็อคดาค่ะ เออ ตอน ใช่ แรก Spoke เพราะว่า Dark TV เพราะว่าเราไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยเรื่องออนไลน์เราก็ไปทำกับเขา อันนี้อันแรกเลยถูกไหมครับ ใช่ค่ะ ก็ไปทำแล้วก็มันก็โอเคก็ถือว่าก็สักเซสว่าทำไป300 ตอนเนาะ มันเหนื่อยนะจริงๆแล้วว่า ไม่เหนื่อยพี่มันเหมือนเล่น แต่ป้าตือสนุก เหมือนไปเล่นไปเรื่อยๆ ใช่ตือว่าป้าตือดูจอยกับการทำมันเลยทำให้ดูไม่เหนื่อยอ่ะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง ก็ทำงานแบบว่าที่ทำมาก็ทำอีเวนต์นะรีวิวงานในออนไลน์ทุกวัน จนบางทีเจอหน้าเพื่อนก็ต้องเหงาว่ามึงอย่าเบื่อเนาะ เพราะว่าเขาจ้างอะไรเงี้ย แล้วก็เสร็จแล้วก็ขายสบู่ โอ้ เรา เขาทำมีสบู่เป็น ทำสบู่เป็นโคพาร์ทเนอร์กับสบู่มาดามหลุยอยู่ขายในเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย มาดามหลุยส์โอ้โหนี่ไม่รู้เลยทำเยอะมาก ค่ะแล้วก็ทำแบบว่าชาหมากทำแบบว่าทำกระเป๋า ชาหมาก งานกระเป๋า ฟิล จ คอ ระ มบู เข้ ชาอะไรเงี้ยเหรอ ใช่ค่ะไมค์คอมบูชาแล้วก็ทำร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็ทำแบบว่า เป็นร้านอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยป่ะครับ ร้านอาหารไทยร้านอาหารที่เมืองไทยก็เป็นร้านอาหารเหนือ ดูทำเยอะมากเลยแต่อยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นจริง ๆ ที่เรียนมาคืออะไรแล้วทำอะไรมาแต่ก่อน คือจบสถาปัตย์มาเนาะ จบสถาปัตย์มาแต่ว่าจริงๆ จบมาแต่ก็ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับสถาปัตย์ตือก็ทำให้บ้านให้เตี่ย3 หลังแล้วตือก็ไม่ทำเพราะที่บ้านทำก่อสร้างใช่ป่ะตือก็มาเป็นลูกจ้างทำงานห้างที่เซ็นทรัลแล้วก็เสร็จแล้วก็มาทำงานโฆษณาที่เรียวเบเน็ต โอ้เข้าเรียนโบเน็ตเลย แล้วก็เสร็จแล้วตือก็ไปมาทำงานเป็นผู้กำกับแล้วผู้กำกับหนังโฆษณา กำกับก่อนนะ แต่ป้าตือดูทรงเป็นผู้กำกับได้เหมือนกันนะดูทรง ตือเป็น ดูออกว่าเป็น เมื่ ยั อง ไง ประมาณแบบว่า30 ปีที่แล้ว ทำกำกับโฆษณาด้ว ใช่ ยนะ โฆษณา ทำมาหลากหลาย ท่อง มาก เที่ยวอะไรเงี้ยครับคือระหว่างที่ตือทำงานอยู่เอ็นซีบริษัทเรียบเน็ตเนี่ยตือก็ทำแล้วตือก็ทำสไตลิสต์ด้วย โอ้โหป้าตือทำหลายอย่างมากแบ ทำ บ สไตลิสต์ ขยันมาก คือทุกวันนี้มันก็กลายเป็นโชคดีว่าเราก็ทำมันก็เลยกลายเป็นว่ามีเรื่องของแบบว่าความรู้พื้นฐานจากการเรียนสถาปัตย์มามันก็จะรู้เรื่องศิลปะเรื่องโครงสร้างเรื่อง human structure scale เรื่อง structure แล้วมันก็มารวมกับเรื่องของการขายของในห้างแล้วมาเรียน เป็นเซลล์ กับเรื่องของแบบว่าโฆษณา แล้วก็เรื่องการกำกับเรื่องการ manage คนเรื่องการแบบว่าบริหารจัดการอะไรอย่างเงี้ยมันก็รวมๆกันเวลาเราคิดอะไรปั๊บมันก็จะคิดงานได้ง่ายขึ้นและเร็ว อยากรู้ว่าตอนกำกับหรือตอนทำงานสมัยก่อน ค่ะ เขาบอกว่าที่รักบวยเก่ง ดูทรง อ๋อหนู ดูทรงดุชัวร์ หนูถามว่าโวยไหมหนูไม่โวยหนูเป็นคนที่แบบเวลาเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ถ้าไม่โอเคปั๊บหนูจะเงียบแล้วหนูจะเดินหนีเวลาหนูเงียบเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยคนจะรู้ทันทีเลยว่าเดี๋ยวแบบว่ามันจะสึนามิมาละ แล้วตอนที่ซึนามิมาเป็นยังไง สึนามิมาก็เรียกเรียงเลย แล้วทำด่าทีละคนเหรอ ก็ไม่ได้ด่าแต่ก็พูดว่าอยากทำงานไหมถ้าไม่อยากทำงานก็ออกไปเลย แล้วก็เดี๋ยวให้คนอื่นเขาจะได้มาทำแทนแล้วบอกว่าก็หรือไม่ก็บอกว่าทำอย่างเงี้ยสิ้นคิดเนาะ คือหนูไม่มานั่งด่าคนเยอะหนูอย่างมากก็คือแบบทำให้ดีถ้าไม่ทำไม่ดีก็ออกไปจะได้เอาพื้นที่ให้คนอื่นทำ ซึ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้แค่กับพวกทีมงานแต่ว่าป้าตือดาราป้าตือก็พูดอย่างนี้หมดเลยป่ะ ก็พูดค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่ามาแล้วไม่ซ้อมไม่ทำงานมาแล้วแบบว่าเยอะสิ่งก็บอกว่าไม่เป็นไรกลับบ้านไป มีไหม เยวหคน ดาราพูดได้ไหมดาราคนไหนพูดได้ไหม ไม่เคยมีค่ะ แล้วมีไล่กลับไปจริงๆไหม ไม่มีมินแต่นางแบบ ดังไหมตัวเดิ ก็ดัง ตัวใหญ่ ก็ดังตัวท็อป บอก โอ้โหตัวท็อปเลย อยากรู้เขาบอกว่าที่รักยังเขียนจดทุกอย่าง จดคิวไว้ในสมุด ค่ะ ไม่มีการลง Google Calendar ไม่เอาชอบยังชอบสมุด หนูชอบแอนาล็อกชอบแอนาล็อกมาก นี่มีสมุด ไม่แต่ถึงป้าตือจะแบบผ่านยุคมาเล่น IG TikTok อะไรแต่ว่าอันนี้พาร์ทเนี้ยขอเป็นแอนาล็อกไว้อยู่ถูกป่ะ นี่ไง ขอดูได้ไหมครับป้าตือ อุ้ยเฮียคัมภีร์ คือหนูจะมีสมุดอย่างนี้ประมาณ40 เล่มได้ 40 เล่ม เนี่ยหนูเวลาเสร็จงานหนูก็จะอย่างนี้อะไรไม่เสร็จหนูก็จะเขียนไว้อย่างเงี้ยหนูเป็นคนจดแต่หนูไม่จำคือเมื่อก่อนเราทำงานใช่ไหมฮะเราทำงานคนเดียวเราก็จะต้องทำแต่ตอนนี้เรามีทีมเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นคิวอันเนี้ยทีมทุกคนจะต้องมีทุกอาทิตย์เนี่ยพี่เลี้ยงตึกก็จะมาถ่ายตึ้งแล้วก็จะแจกไปหรือบางทีโปรดิวเซอร์ลุงบอลก็มาถ่ายผู้จัดการก็มาถ่ายตึ้งไปก็แจกกันไป เพราะว่าจริงๆ ทุกคนควรจะรับรู้คิวเหมือนกันจะได้รู้ว่า ใช่ ตัวเอง คือใน จะต้อง ชีวิต ยังไงให้เหมาะ ใช่ในชีวิตของหนูก็คือว่าออกจากบ้านหนูไม่ได้คิดอะไรเลยหนูไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้หนูจะทำอะไรไม่เคยจำ พี่ของเราเขาจะพาไปเองทุกอย่าง ใช่ คือทุกคนมีหน้าที่ของ คือ ตั ทุ ว ก เอง คนมีหน้าที่เป็นมืออาชีพหมด พี่เลี้ยงก็จะตื่นเช้ามาว่าวันนี้ตื่นมาวันนี้จะต้องไปไหนทำอะไรแล้วเสร็จแล้วก็เขาก็จะจับแต่งตัวไป แล้วป้าตือจัดเลือกชุดเองเลยป่ะครับหมายถึงว่าเลือกชุดตั้งแต่ตอนกลางคืนเนี่ยหรือว่าเพิ่งมา มีการ ฟิตติ้งตอน ไม่ เช้า อาทิตย์ไหม ไม่มี
เขาจะถามว่าใส่อะไรหนูก็บอกว่าแล้วแต่อยากให้ใส่แล้วก็ใส่เขาบอกว่างั้นวันนี้ให้ใส่รองเท้าวันนี้ใส่อันนี้ก็แล้วกันนะเชลซีบูทไปไซส์40อะไรเงี้ยเขาก็จะเฮ้ยแปลว่าพี่เลี้ยงเป็นสไตลิสต์ด้วยเหรอเขาก็ช่วยอย่างอันนี้เสื้อเนี่ยหนูก็บอกว่ามันก็จะมี2ตัวใช่ป่ะเขาก็บอกว่าเอาตัวไหนตัวที่บอกว่าตัวเย็บทั้งตัวหรือว่าตัวไม่เย็บทั้งตัวเขาจะถามอย่างนี้คือเขาจะจำของในบ้านได้หมดเลยกระเป๋าเนี่ยประมาณแบบทุกใบเขาจะจำได้หมดหนูบอกว่าพี่วันนี้หนูจะถือ Hermes Scarfine นะพี่เลี้ยงป้าตือยังควรไปแฟชั่นวีคกับผมเลยจริงเพราะว่าของที่อยู่ในบ้านเนี่ยมันเยอะมากจำหมดได้ยังไงคือหนูจะมีพี่เลี้ยง2 กะเช้ากับกะดึกเป็นหัวหน้าพยาบาล1 คนอีกคนหนึ่งก็เป็นบุรุษพยาบาลโอ้ยเป็นผู้เชี่ยวชาญมันแบบดูเรื่องสุขภาพได้ด้วยไงดูเรื่องยาเรื่องอะไรคือทุกวันนี้ถ้ากินยาแล้วถ้าเกิดยาที่เขาใส่ให้หนูกินนั้นเป็นผิดเพี้ยนก็ไปเลยหนูก็ไม่รู้ถ้าเกิดวันนึงลาพร้อมกัน2 คนแบบไม่เคยมีแล้วถ้าสมมติมีอยู่ได้ไหมครับอยู่ได้ค่ะก็จัดแจงตัวก็ไม่จัดแจงจัดแจงตัวเองไม่จัดแจงก็ปล่อยเฉยๆไม่สามีทำให้ครั้งที่แล้วมันมีนิวผมไม่ได้มาเทปนั้นนิวคนมาค่ะเขาบอกว่าเราเนี่ยแอบกับลุคไฮโซอ่ะค่ะแต่ว่าชอบแอบกินแตงไทยทำไมกินแตงไทยไม่แล้วเราต้องเอาเงินไปปิดปากเขาไม่ใช่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอธิบายหน่อยคือเรื่องของเรื่องคือไม่มีอะไรเลยวันนั้นนั่งกลับมาบ้านก็ประมาณ20 ทุ่มกว่าก็นั่งคุยก็คิดถึงยายนิวก็ว่าวันนี้ไม่ได้คุยกันก็คุยกันนิวเธอทำเนี่ยก็นั่งกันหมอแม่ทำอะไรแม่กำลังกินผลไม้อยู่ก็คุยเสร็จพอผลไม้หมดจานเราก็ตะโกนไปเรียกพี่เลี้ยงบอกว่าพี่นุชขาหนูขอแบบว่าหนูขอแตงไทยหน่อยซึ่งจริงๆเรากินเมลอนเรากินเมลอนญี่ปุ่นลูกละ 8,000 กว่าบาทจริงไม่จริงจริงแล้วปรากฏว่าอินดี้นิวแตงไทยเอาดีๆบอกว่าแล้วทำไมบอกว่าอยู่บ้านกินของแพงบอกว่าแกฉันพูดผิดฉันจะเรียกว่าเมลอนนะเรียกว่าเป็นแตงไทยมันก็แบบมึงมันทงติ๊กไว้เราก็รู้แล้วเราเสร็จแล้วพรุ่งนี้เราต้องเสร็จแล้วเราพลาดปรากฏว่าแล้วมันคุยไปเรื่อยๆแล้วมันก็โยงแบบว่าแม่จริงๆแม่สายมูหรือเปล่าว่าโอ้ไม่ฉันไม่ค่อยมูหรอกฉันก็แบบว่านั้นนับถือตัวเองนับถือความรู้สึกตัวเองแล้วแป๊บเดียวพอพูดจบปั๊บหันไปตะโกนถามพี่นุชจ๋าพี่นุชเมื่อกี้เนี่ยเขาฝากน้ำมนต์มาให้หนูอันนี้คือพูดจริงๆก็ตะโกนไปบอกพี่เลี้ยงว่าพี่นุชเมื่อกี้เนี่ยไปบางแสนมาเขาฝากน้ำมนต์มาให้หนูแบบว่าเขาให้มาอาบน้ำมันก็เลยบอกว่าไหนบอกไม่มูเอาน้ำมนต์มาอาบยายฝนก็โทรมาบอกว่ามึงเป็นครั้งแรกในชีวิตที่นี่นิวโทรมาแต่เช้าโทรมาเล่าเรื่องแต่งไทยกับน้ำมนต์อีฝนก็บอกว่ามึงถ้าเกิดไม่ยอมใช่ไหมกูจะเปิดสปีกเกอร์กูบอกอีฝนกูจะต้องทำงานแล้วมึงไม่ได้เธอต้องไม่งั้นฉันจะแฉก็เลยต้องบอกอีฝนเอางี้ก็จบโอนเงินโอนไป 20,000 บาทมึงจะได้หยุดก็ถือว่าทำทานคือแบบวันนั้นได้ค่าตัว 20,000 บาทก็หมดแล้วนี่ก็หมดอยากรู้ว่าการที่ 20,000เนี่ยจะออกจากกระเป๋าคนได้ง่ายๆขนาดแค่อยากให้เขาแบบไม่พูดเรื่องเราไม่พูดออก 20,000 30,000เลยตัดลำคาญตัดลำคาญด้วยแต่ว่าเราก็ต้องมีเงินไงหลายคนเขาบอกที่รักก็เป็นไฮโซจริงไหมคือหนูไม่เคยคิดว่าหนูเป็นไฮโซนะหนูพูดจริงๆเอานิยามก่อนนิยามของไฮโซป้าตือคิดว่าอะไรถึงจะเป็นไฮโซได้คือแค่มีเงินรวยมากไม่ถือเป็นไฮโซถูกป่ะเอาความจริงเนาะหรือว่าบางทีเมืองไทยใช้คำว่าไฮโซผิดใช่คือคนอาจจะวัดจากการที่เราแบบว่าใช้ของแบบว่าช้อปปิ้งแบรนด์เนมเพราะเราเป็นคนบ้าแบรนด์เนมเราชอบใช้ของแพงเราชอบใช้ของแบบว่าที่แบบคุณภาพมันดีแต่ถามว่าเราก็ใช้ของแบบว่า100-200อะไรก็มีเราก็ใช้ mix and match ไปอะไรเงี้ยแล้วแต่ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะต้องแพงไปหมดค่ะคือมันไม่จำเป็นต้องแพงแต่ในความหมายคือเราต้องดูสะอาดเราต้องดูดีอะไรเงี้ยแต่ป้าตือก็ช็อปหนักไม่ใช่เหรอครับก็ช็อปเป็นคนชอบช้อปปิ้งค่ะคือเวลาแบบว่าไม่สบายอย่างเงี้ยสมมติไม่สบายก็จะโทรไปบอกสามีบอกว่ายูไอไม่สบายสามีก็ให้ตังค์ไปซื้อดีออก็ซื้อบาเลนคือสามีไม่ได้บอกว่าไปโรงพยาบาลนะที่รักไม่ให้คือเขารู้ว่าการช้อปปิ้งทำให้เราหายปวดแต่ว่าการช้อปปิ้งบางคนสำหรับบางคนมันคือการฮีลได้จริงๆแต่ของเราคือการช้อปปิ้งของเงินสามีคือผลประโยชน์ไม่ได้เกี่ยวกับการฮีลแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับการฮีลใจคือการตัดตัวแต่รู้สึกว่าเป็นผลเป็นเบเนฟิตของเราแน่นอนพี่เราเป็นเมียเขาเราก็ต้องได้เงินสิเหมือนฟิลก็ซื้อสมัครบัตรรู้สึกว่าฉันต้องใช้สิทธิพิเศษเนี่ยพี่สมัยก่อนหนูมีผัวเป็นนายแบงค์ใช่ป่ะเขาให้เงินหนูใช้หนูก็ต้องใช้เขาก็ให้หนูใช้เดือน8 ล้านอ่ะฮะ
เดือนละ 8 ล้าน กี่ปีมาแล้วนะครับ8 ล้านนี่ 30 กว่าปี 30 ปี ไอ้เชี่ยคูณเงินเฟ้อแล้วอ่ะนี่อยากรู้คนนี้ใช่ไหมที่เราไปเอาบ้านเข้ามา หนูไม่ได้เอาไปเอาบ้านแต่พอหนูแบบว่าหนูเป็นเมียเขาสัก13 ปี แล้วหนูต้องเลิกบอกเลิกเขาในชีวิตหนูต้องบอกเลิกผู้ชายหมดทุกครั้งหนูไม่เคยผู้ชายบอกเลิกใช่ป่ะ แล้วหนูก็บอกเลิกเขาแล้วหนูก็ว่าเธอแบบว่าฉันเป็นเมียเธอมา13 ปีแล้วอะเธอก็ต้องจ่ายค่าเสียเวลาฉันมา แต่เราบอกเลิกเขานะ ไม่เป็นไรพี่มันไม่เกี่ยวกันนี่คนละเรื่อง เหรอแล้วเลิกเพราะอะไร คือในทางบัญชีมีค่าเสื่อมแล้ว มันมีค่าเสื่อมค่าสึกหรอ ค่าสึกหรอ ซึ่งค่าเสื่อมที่ป้าตือเอาเลยอะไร ค่าเสื่อมหนูก็เอาเป็นเงินสิ เป็นเงิน หนูก็บอกว่าเธอเอาตังค์เธอต้องเอาตังค์มาให้ค่าเสียเวลาฉันมาเธอต้องจ่ายมาเท่าไหร่เขาก็หลายอะ 10เขาบอกได้บ้าน ไม่ถึงพี่ ได้บ้าน ก็ขำๆไป บ้านนี่ไม่ คือเราขำหรือเขาขำครับเราขำคือใครขำ ก็แบบว่าได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ยก็กลาย ได้บ้านด้วยใช่ไหม ก็ไม่รู้หนูก็ไปเจอโบรชัวร์อยู่ข้างที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เซ็นทรัลลาดพร้าวหนูก็หยิบโบรชัวร์แล้วหนูก็ไปซื้อบ้านอะ ได้ตังค์มาแล้วก็มาซื้อบ้าน แล้วบ้านหลังนั้นยังอยู่ไหม ก็อยู่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ หลังนี้คือหลังนี้เลย ค่ะแต่ว่าแบบว่าก็ไม่ใช่เงินเขาหมดนะเงินหนู เงินเราด้วย คือแฟนทุกคนเนี่ยจะต้องรวยถ้าไม่รวยหนูไม่เอา ป้าตือตกเขาเลือกวิธีไหน วิธีการตบผู้ชายรวยสอนเด็กๆนั่นเลย ผู้ชายรวยเหรอสำหรับหนูอะตอนที่หนูไปตกแฟนฝรั่งอะหนูก็ต้องไปอยู่ในที่ฝรั่งรวยอยู่ พาตัวเองไปอยู่ในถิ่นก่อน พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่เหมาะสม ที่มี ใช่ใช่ สอง ก็คือเราก็ต้องสวยในแบบเอกซอติกให้เขาเห็น สวยในแบบเอกโซติก ไม่ใช่แบบพิมพ์นิยม สวยแบบมีสไตล์ ใช่ แล้วสาม ก็คือว่าจริงๆแล้วเราก็ต้องแบบว่าจะหาสามีฝรั่งเราก็ต้องรู้ว่าฝรั่งที่เราจะไปเนี่ยเทสคืออะไรสั่งอาหารยังไง เฮ้ยรู้ทาร์เก็ตก่อน รู้ทาร์เก็ตก่อนใช่ เฮ้ยนี่แปลว่าการตลาด นะเนี่ยการตลาดนะเนี่ย นี่ก็ช่วยเรา แน่นอน อยากมีสามีเป็นในแบงก์ก็ต้องพูดเรื่องการเงินกับเขาเป็นอยากจะมีแบบว่าสามีเป็นลูกคนรวยเราก็ต้องรู้ว่าพ่อเขาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย 4P เหรอ นี่คือหลัก 4P ไม่ต้อง 4P พี่ 1E นี่แหละ 1E ก็มี E เอาตัวเองเดินเข้าไป นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะ สอนถ้าเราไม่รู้เรื่องนั้นเราต้องรีเสิร์ชกันว่าเช่นแบบเขาเป็นนายแบงค์เราไม่รู้ พี่เอาจริงๆนะในชีวิตหนูก็ไม่รู้ว่ามันตื่นตาเหรอ มันร้องไห้ ตื่นตาเหรอ ชีวิตหนูโดนผู้ชายจิ้มมาตลอด จิ้มคือเหมือนเขาชูหรือจิ้มในทาง เขา กาย ชู ภาพ ดหนูไม่แต่ว่าในชีวิตหนูหนูจะบอกว่าพี่หนูอยู่เฉยๆนะผู้ชายอยู่เมืองนอกเขาก็จิ้มหนูมา และหนูนะในชีวิตเนี่ยตั้งแต่14จนถึง62นี่นะหนูไม่เกิน3วันหนูมีสามีใหม่ตลอด สามีคือยังไม่ใช่คนนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ทวีปอีกอันหนึ่ง ช่วงที่เรียกว่าเป็นทวีปอะ คนละมิติ ใช่ คนละมิ หนู ติ มีโลกใบเดียวแต่หนูมีหลายทวีปคือพี่ผู้ชายเข้าคิวมา แล้วเข้ามายังไงเขาเข้ามายังไง เขาก็เข้ามาเขาก็บอกเพื่อนหนูว่าเนี่ยเฮ้ยคนนี้เดี๋ยวกูกลับไปเมืองไทยนะกูอยู่ลอนดอนอยู่นะเดี๋ยวกูเรียนจบปั๊บกูกลับไปกูจะเอาอีนี่เป็นเมีย เฮ้ย จริงหรือป้าตืออันนี้เขาพูด พี่อันนี้เรื่องจริงหนูไปโดนแบบว่าหนูไปตอนนั้นหนูอยู่นิวยอร์กใช่ป่ะแล้วหนูก็แบบว่าหนูไปทำแฟชั่นวีคที่นิวยอร์กแล้วก็แบบว่ามีหนุ่มแบบว่าเขามาจีบหนูตอนนั้นหนูเปิดร้านอาหารที่นิวยอร์กใช่ป่ะเขาก็มาจีบโดยวิธีการมานั่งทุกวันนั่งกินที่ร้านทุกวันแล้วก็รู้แล้วแหละว่าแหมอีเด็กคนนี้มาแล้วล่ะแล้วเรียนอยู่แบบว่า NYU แล้วก็แบบว่าเรียนไปเรียนมาก็แบบมาถามว่าเรียนเรื่องแบบว่านี่เขาบอกเขาเรียนอาร์คิเต็กเขาก็จะมาคุยอาร์คิเต็กกับเราแล้วก็อย่างเงี้ยเสร็จก็มานั่งคุยเด็กคนนี้ก็ตื้อเราใช่ป่ะเราก็แบบว่าเราก็ก็ได้ก็ช่วงว่างเนาะอาทิตย์กว่าเราก็เดินเราพาจุงมือเราไปเดินที่มันเป็นช่วงก่อนท่าหนูชอบอวดเรื่องนี้มากหล่อไหมหล่อพี่หล่อมากพี่คิดเด็ก NYU พี่เขาแบบว่าหน้าตาเขาแบบว่าเป็นแบบว่าเอเชียแล้วก็บอกว่าเอเชียผสมแบบว่าผสมฝรั่งแล้วก็ผิวแทนๆแล้วก็มันแบบหุ่นดีๆ หุ่นดีเป็นนักกีฬาแล้วบอกว่าพี่เป็นครั้งแรกที่หนูโดนผู้ชายจุงมือแล้วก็เดินแบบว่าแบบตามถนนในนิวยอร์กแล้วลมก็ปิวเดินพาเข้าไปนั่งเล่นที่เซ็นทรัลพาร์คโนไม่ต้องเลยข้ามถนนเลยพี่เขาจูบหนู ทำอะไรฮะจูบเหรอ จูบหนูข้ามถนน ป้าตือตอนนี้ตัวเหลือ3ตัวเล็ก ตัวเล็กมากไม่แล้ว
อายุ 20อ่ะเขาอายุ 21 22อะไร ตอนนั้นป้าตือเท่าไหร่นะครับ ตอนนั้นหนูอายุประมาณแบบ40อ่ะ โอ้โหฟีลคุณหญิงกิรติเลยเนอะ มาคงไม่ตายคาเตียงอะพี่ถ้าจะให้หนูตายคาเตียงหนูต้องบอกผู้ชายว่าตายคาตือค่ะมาอย่างนี้ไม่ได้จะมาอย่างนี้ไม่ได้ ตัวใหญ่ให้หน่อยตายคาตือ ตายคาตือเท่านั้นแล้วแบบผู้ชายก็บอกว่ากระจูบหนูข้างถนนหนูก็มันก็แบบว่าคือวิมันเป็นฟิลโรแมนติกมากเราก็รู้สึกว่าก็โอเคเนาะเป็นแบบว่าคือเขาอะก็พยายามจะให้หนูโทรหาเขาแล้วซึ่งหนูก็บอกว่าหนูจะไม่โทรในชีวิตนึงคือจะไม่โทรหาผู้ชายถ้าเกิดว่าโทรหาปั๊บเราเสียเปรียบอยากเจอฉันเธอต้องมารอฉันที่ร้านทุกวันเรียนไว้รู้เลยนะแล้วเขาก็มาแล้วเขาก็จดเบอร์ให้หนูตั้งแต่วันแรกหนูก็เก็บเบอร์โทรศัพท์เขาไว้เนาะแต่พอบอกว่าวันสุดท้ายปั๊บเนี่ยหนูบอกว่ายูแบบว่าเราต้องหยุดแล้วล่ะเพราะยูจะต้องแบบกลับไปอยู่กับตาเขาเพราะตาเขาเป็นแบบว่าเป็นดิสติบิวเตอร์ของแบบว่าน้ำอัดลมสีแดงยี่ห้อใหญ่โหเฮียรวยอีกรวยด้วยหนูก็บอกว่าก็แบบไม่ได้เราก็ต้องหลีกเลี่ยงคือคนมันสวยนะพี่นะตายห่าแล้วนี่ลอมคอมปะเนี่ยแล้วเสร็จแล้วโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องนึงเลยแล้วเสร็จแล้วหนูก็ไปบาร์เขาก็ไปดักหาไปตามหาหนูที่บาร์อีกหนูก็แบบไม่ได้แล้วที่อีกระดาษที่เป็นเบอร์โทรศัพท์เขาหนูก็ฉีกแล้วหนูก็ยื่นมือออกนอกหน้าต่างอย่างเนี้ยแล้วก็ปล่อยปิวไปตายห่าแล้วซีนในหนังคนมันสวยคนมันสวยจริงๆไม่ยอมรับเขาก็ไปดักหน้าอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเรายังไม่มีคอมมิตกันไม่ใช่เหรอเพราะฉะนั้นแค่จูบไอเฉยๆแต่ว่าแบบว่าการจูบก็ไม่ได้แปลว่าคอมมิตเมนต์นะแล้วก็มันเป็นแค่แบบว่า just moment เฉยๆคือโลกเราอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะเธอก็ต้องกลับไปใช้ชีวิตของเธอฉันก็ต้องมีชีวิตของฉันก็จบกันแค่นั้นโอ้โหสวยมากอ่ะเมื่อกี้พูดถึงอดีตหน่อยพี่ถ้าพี่จะให้หนูเล่าเรื่องผู้ชายตั้งแต่14พี่อาจจะต้องประมาณสัก300 เทปเอาแค่คนปัจจุบันคนเดียวเลยตอนนี้เป็นคนปัจจุบันเลย22 ปีผ่านเวลาที่คบกันค่ะมันเป็นยังไงบ้างความรักของเราในตอนนี้หนูเจอเขาตอนเขาอายุ18คือตอนนั้นหนูเลิกกับผู้ชายทุกคนเลยแล้วหนูก็โทรไปหาผัวเก่าหนูคนแรกเลยว่าหนูโทรบอกจอนไปแต่งงานกันหนูจะแต่งงานกับเขาเพราะว่าหนูอยากจะสบายแล้วหนูไม่อยากทำงานไม่อยากอะไรจะทิ้งเมืองไทยหนูจะไปอยู่กับเขาที่เมืองนอกแล้วหนูก็บอกเขาว่าหนูจะไปเลยหนูจะไปอยู่เท็กซัสกับผัวแก่เพราะผัวหนูขุดน้ำมันอยู่อ่าวไทยแล้วเขาบอกว่าเขาก็ไปแต่งเขาก็อยากให้หนูแต่งอยู่แล้วเขารอหนูตลอดเพราะหนูเป็นเมียเขานี่ตั้งแต่เด็กสวยมากแล้วปรากฏว่าอยู่ๆก็มีคนหนึ่งกลับมาจากนิวยอร์กแล้วก็เจอหนูแล้วเขาก็ชวนหนูเขาไปขอคอนแทคจากเพื่อนหนูแล้วเขาก็ส่งข้อความมาชวนหนูไปกินข้าวหนูก็ไปกินข้าวกับเขาพอกินข้าววันแรกหนูก็เลี้ยงเขาเนาะก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเราเลี้ยงเขาถ้าเขาเป็นเจนเทลแมนเนี่ยเขาจะต้องเลี้ยงเรากลับเราวางแผนไว้แล้วพี่วันแรกหนูก็ไปกินโพโมโดโรอะไรที่โรงแรมคอลาดอะไรเงี้ยวันที่2เขาก็บอกว่างั้นเขาขอเทคมาเขาบอกว่าขอเลี้ยงคืนนะนี่ตามแผนนี่วางไว้หมดแล้วเป็นหมาของเราถูกพี่ถ้าเขาไม่เลี้ยงเราปั๊บเราก็รู้เลยว่าไม่ใช้ไม่ได้เขาก็พาหนูไปปรากฏว่าเขาพาหนูไปกินข้าวของเซเว่นเฮ้ยที่ท่าพระอาทิตย์พี่แล้วก็เสร็จแล้วกินเสร็จแล้วก็พาหนูไปนั่งรถวนเที่ยวกลางคืนดูวัดพระแก้วกลางคืนดูสนามหลวงดูกรุงเทพกลางคืนหนูเลิกกับผัวเก่าเลยหนูโทรไปบอกยกเลิกเลยหนูโทรไปบอกจอนหรอกว่าจอนบอกว่า sorry นะไอไปกับยูไม่ได้แล้วจริงๆเพราะไอเจอคนที่ใช่แล้วเพราะอะไรอ่ะในโมเมนต์นั้นเพราะว่ามันไม่ได้หรูหราเพราะมันธรรมชาติมากมันรู้สึกพี่เข้าผัดกะเพรากินข้างถนนที่ท่าพระอาทิตย์แต่พี่มันแล้วไปนั่งดูแบบว่ากรุงเทพกลางคืนมันโรแมนติกมากซึ่งไม่เคยมีใครทำอะไรกันเลยพี่เขาพาหนูนั่งรถเมล์ด้วยชาวเน็ตบอกกูนั่งทุกวันชาวเน็ตบอกโรแมนติกอะไรนี่โรแมนติกจนมึงทรมานกับปูนเนี่ยมึงโรแมนติกอะไรเพราะว่าที่ผ่านมาป้าตือไม่เคยทำสิ่งนี้มาก่อนเลยพี่หนูเคยนั่งรถเมล์อยู่แค่ครั้งเดียว2 ครั้ง2 ครั้งครั้งหนึ่ง
หนูจำไม่ได้ว่าที่ไหนแต่อีกครั้งหนึ่งหนูนั่งจากแบบประตูน้ำมาที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วหนูเป็นลมอ่ะ มันยืน แต่วันนั้นไม่เป็นไร แต่นั่นมันกลางคืนเนี่ย โอ พี่ เคมันเย็นแล้ว คือหนูก็แบบพี่เข้าใจใช่ป่ะ เข้าใจ มันก็แบบว่าเป็นชีวิตที่แบบว่าแล้วไปอยู่กับเขา2 คนเพราะปกติเวลาหนูไปเดินห้างไปไหนก็ตามหนูไม่เคยไปเดินห้างคนเดียวไงหนูไม่เคยไปไหนคนเดียวใช่ป่ะแต่พอไปกับเขา2 คนแล้วมันชื่นนะพี่ ชื่อ มันเจอคนที่ใช่เลยอย่างเงี้ย แล้วทำไมคนนี้ถึงไม่เปิดตัว เขาเป็นคนไม่เปิดตัว เขาไม่อยาก คือรายการนี้ถ้ามึงเอารูปลงมึงก็รายการมึงเตรียมกูเผาตึกแน่ ไม่ลง คือเขาเป็นมนุษย์ไม่มีโซเชียลมีเดียพี่ ไม่มีโซเชียลมีเดียไม่มี Facebook ไม่มี Instagram ไม่มี TikTok ไม่มีอะไรเลยในโลกใบ ไม่ นี้ เสพไม่ดูไม่อะไรเลย โลคี ไม่ สุด มีอะไรเลย พี่อยากเห็นไหม อยาก เอ้ยมันมีกล้องแบบว่าจะยิ้ม ไม่มี นะเวลาหนูจะถ่ายรูปหนูต้องแบบแอบถ่ายเขาอะพี่ เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยมันมีความไทยอยู่อ่ะเป็นคนประเทศอะไรครับ พ่อเขาเป็นอังกฤษสิงคโปร์แม่เป็นจีนญี่ปุ่น เฮ้ยเท่เลยอ่ะโคตรแบด จริง ลุกอย่างแบด เอางี้พี่2 คนรวมกันยังหล่อสู้เขาไม่ได้เลยอะ นึกภาพแม็กควีนอะอารมณ์นั้นแต่เป็นเวอร์ชันเอเชียนี่ยิ้มเลยรอเลย เราไปจับเขาแต่งตัวด้วยปะ ไม่หนูไม่เคยยุ่งกับการแต่งตัวเขาเลย เขาก็เป็นคนที่แต่งตัวของเขาเอง แต่เขาบอกว่าหนูเป็นคนสวย เขาชมอะไรเราพูดภาษาอะไรภาษาไทยภาษาอังกฤษ ภาษาไทยบ้างภาษาอังกฤษบ้าง เวลาเขาคุย อย่างเงี้ยเขาก็จะส่งข้อความมาเป็นภาษาอังกฤษตลอดเวลาพี่ เอาอีกแล้ว พี่เสือกอีรายการพิธีกรนี้ชอบเสือกจริง เฮ้ย ๆเนี่ยเขาก็จะส่งมาพี่เขาส่งคุณ enjoy เขา blah คุณ blah ไนหนูทุกคืนไม่มีวันหยุด 22 ปีไม่เคยมีความหวานลดลงเลย ไม่เคยหนูไม่เคยทะเลาะกันเลยพี่ ไม่เคยทะเลาะเลยสักครั้ง22 ไม่ ปี เคยเลยไม่เคยทะเลาะกันเลย22 ปี แล้วก็เราดิวกันตั้งแต่เดวันหนูว่าการความสัมพันธ์ของการดิวที่ถูกต้องของชีวิตคู่คือ มันอยู่ที่วันแรกว่าดิวยังไง คือเราก็จะดิวว่าชีวิตเธอชีวิตฉันชีวิตเราอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้นมันก็จะแบบว่าชีวิตคือฝรั่งก็จะมีความแบบหนูรู้สึกว่ามันดิว เดี๋ยวง่ายตรงไปตรงมา คือพยายามจะหาสามีไทยแล้วแบบว่ามันคือมันอร่อยจริงนะคนไทยอร่อยจริงนะพี่แต่บางทีแบบว่าพี่กินแล้วท้องเสีย เขาเรียกสรรพนามเราว่าอะไร ไม่มีเขาเรียกอยู่ มองภาพอนาคตกับแฟนคนนี้ไว้ว่าจะแต่งงานแล้วในเมื่อตอนนี้มันสมรสเท่าเทียมแล้ว ไม่แต่ง ทำไมอ่ะ อยู่อย่างนี้มันก็สบายใจแล้วมันคือมันเป็นคัมพาเนียนที่ดีแล้วก็แบบว่าหนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะต้องอะไรมากอะไรเงี้ยแต่เราก็ทำพินัยกรรมไว้นะ สมมติเราไม่อยู่สมบัติเราก็จะยกให้เขา โอเค ต่อไปครับ กลับมาเรื่อง โอเค ลูกรักของเราลูกที่รักนี่เยอะมาก เยอะมากไม่ว่าจะเป็นโฟนนิวมิกซี่ ก็ แล้วเยอะมากมีกี่คนตอนเนี้ย20-30มาถึง ก็ประมาณ 20-30 คน แต่คนที่จะเข้ามาเป็นลูกป้าตือได้ก็คือเหมือนฟิลทำงานแล้วก็ถูกจริตกันแล้วป้าตือก็รับ คื เป็น ใช่ก็คือก็เอ็นดูไงก็คือมันเหมือนกับว่า พออยู่ด้วยกันรักกันเอ็นดูกันแล้วก็บอกว่าซัพพอร์ตกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะดูเราก็ไม่ได้มานั่งคบกันเพราะว่าใครดังใครไม่ดังอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็คือดูเอ็นดูคำว่าลูกก็คือเอ็นดูเหมือนลูกจริงๆอะ ใช่ เปย์ใครเยอะสุดในนั้น ไม่มีมีก็ให้ไปให้ก็ให้ นี่ไม่กล้าพูด เชื่อว่าต้องเยอะมากแน่เลยอ่ะ ไม่กล้าพูด มีบางทีก็มีแบบแอบให้ตังค์คนนู้นคนนี้มีก็รักแล้วแต่เวลาแล้วแต่ใครโทรมาตอนไหนก็เราก็อารมณ์ดีเราก็ รักลูกไม่เท่ากันมีอยู่จริงไหม จริง จริงครับมิกซี่คือเบอร์ 1 ก็รัก รักเลย เอางี้แล้วใครติดเราสุดคนที่ติดป้าตือแบบเหมือนโทรหาป้าตือบ่อยสุดที่ไม่ ฝ ใช่ น เปย์บ่อยขนาดนี้ อยากรู้เป เว ย์ ลา หมด คนเข้ามาให้ป้าตือเปย์ป้าตือเคยแบบรู้บ้างป่ะว่าคนเนี้ยเข้ามาแบบ เอ้ย หวังผล เอาเปรียบ แน่ มีก็มีคนบางคน DM เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็ DM มา DM มาขอแบบขอความช่วยเหลืออย่างเงี้ย มาขอความช่วยเหลือมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปกดดูในโปรไฟล์ก็น้องยังใส่ชุดว่ายน้ำแบบว่าบิกินี่แบบว่าอยู่ในชายหาดน้องก็แล้วเขามาขอเขาใช้ข้ออ้างว่า เขา อะไร บอกว่าช่วยหนูหน่อยช่วยซื้อชีวิตด้วย เพราะว่าหนูแบบว่าไม่มีเงินแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าในไลฟ์สไตล์นี่คือแบบ โหรู้ละ ใครเทคมาขอเงินอะไรเงี้ย ไอเดียมันจะก็ไม่ช่วยอยู่แล้ว ตือไม่ช่วยอยู่แล้ว เพราะว่าตือถือว่าแบบว่าคือคนเราอ่ะการขอเงินคนนี่มันเป็นสิ่งที่นี่สำหรับตือว่ามันแบบไม่ควรมันไม่ใช่หน้าที่ของมนุษย์เนาะ แล้วถ้าเขามาขอทำงานอย่างเงี้ยให้
ตึกก็ต้องไปไถดูก่อนเหมือนกันว่าเขาคืออะไร ต้องเช็คประวัติก่อน ก็คือเช็คดูในนั้น กูเชื่อว่าต้องมีคนไม่รู้จักทักป้าตือมาบ่อยเหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหม วันละเป็นร้อยอะแต่ว่าถามว่าเวลาเราเจอคนที่แบบว่าขายของอะไรเงี้ยเราก็ช่วยซื้อของเขา นายได้ อันนั้นเราเต็มใจอยากจะช่วย เนี่ย เพราะเราเห็นว่าเขาแบบ เรา น่าช่วยจ เราก็ ริงๆ ซัพพอร์ตอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก จริงๆแล้วอะในการเปย์ของเราอ่ะเราก็ถือว่าเป็นการแสดงความรักไหมเพราะความรักคือการให้เงิน คือจริงๆเราจะพูดว่าไงคนบางคนอาจจะคิดว่าเราแบบว่าประสาทอะไรอย่างเงี้ยนะแต่จริงๆแล้วเราคือแบบพี่เราก็ทำงานมีก็แบ่งกันกินแบ่งกันใช้เราก็คิดอย่างนี้ ชอบเลี้ยงชอบให้ทุกคนมีความสุข ใช่แต่ว่าถามว่าชอบเลี้ยงไหมจะเป็นคนชอบเลี้ยงคนเวลาใครไปกินข้าวอะไรเงี้ยจะเป็นคนชอบออกเงิน ชอบจ่ายเงิน ซึ่งมิกเนี่ยก็เป็นคนนิสัยอย่างนี้เหมือนกัน แล้วอย่างแม่กอดอะครับแม่กอดก็สนิทกับป้าตือแม่กอด ก็นี่คือสนิทกันมาก อันนี้รู้จักกันนานแล้วใช่ไหมครับ รู้จักกันเพราะตืออยากรู้จักเขาตอนนั้นไปออกรายการ แล้วก็พอรู้จักกันปั๊บก็รู้สึกคนนี้เขามีเคมีที่คุยกันกับเรารู้เรื่อง แล้วก็ใช้ชีวิตง่ายไม่ต้องมีความซับซ้อนไม่มีเลเยอร์อะไรอย่างเงี้ย อยากรู้ว่านิสัยการให้เงินเนี่ยมันเกิดจากเราเองหรือว่าจริงๆเราได้มาจากเตี่ยเรา เตี่ยค่ะเตี่ยกับแม่เนี่ยสอนมาว่าเราต้องมีเงิน เราต้องขยันทำงาน เราต้องมีเงินก็จะสามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาอะไรได้หมดคือว่าการให้เงินเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมะ ถูก ก็ปกติแต่ที่รักดูให้เยอะ เอางี้ฟังนะเราอะให้เงินคนเยอะเหมือนกันและอย่ามา ไม่แต่เฟยดูเป็นคนสปอร์ตอยู่แล้วใช่ อย่ามาเนี่ยล่าสุดเพิ่งไปซื้อกระเป๋าให้เขาเอง ไม่มี อย่ามา ไม่มีกระเป๋าไม่มี อาย มีซื้อกระเป๋า จริงเหรอก ำไรก็เพิ่งซื้อให้เขา เฮ้ยกำไรไม่มีแล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว กำไรไม่มีจริง ฟังนะไม่อยากพูดอะไรเยอะ เมื่อกี้มีการแตะ ๆเขาบอกว่าจับแล้วรู้เลยว่าเฮ้ยล่าสุดเห็นมีทักดาราไป พี่ ทักไปบอกว่าเนี่ยมีเกณฑ์ซื้อรถ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมีอะไรนะ ซ่อนเงินแม่ ซ่อนเงินแม่จริงไหมเนี่ยเรารู้เนี่ย อันนี้คือเขาเรียกว่ามีเซนส์เหรอครับป้าตือหรือว่าเป็นยานหรือเป็นอะไร พูดไปเรื่อย อ้าว ไม่หนูก็พูดไปเรื่อยเปื่อยพี่หนูพูดจริงหนูก็คือแบบเดาเอาใช้เดาเอา ตอนแบบก่อนเริ่มรายการบอกกับเฟยว่ากลัวว่าป้าตือจะพูดว่ามึงจะตายใช่ป่ะที่เราไม่กล้าให้ป้าตือดูเพราะกลัว เดี๋ยวมึงตายนะ เดี๋ยวมึงตายกลัวเป็นคนกลัวอะไรอีกกลัวว่าจะตายเลยแบบเหมือนว่ากลัวรู้อะไรที่น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยไม่แต่มันจะไม่ตายเร็วๆนี้ใช่ไหม ไม่มีตายหรอกไปทำบ้านไปทำห้องนอนให้ดีก็แล้วกันจบ เอาแล้วมึง เนี่ยแม่จะให้เปลี่ยนที่นอน โอเคเดี๋ยวผมรีบเปลี่ยนทัวร์นี้สั่งเลยที่นอนใกล้คุณ นี่หนูเป็นหมอเดาหนูไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกชอบปวดท้องแล้วเนี่ย อุ๊ยจริงอ่ะไปกันต่อ ไปกันต่อ เลิกคุยเลิกแต่ตัวได้แล้วเนี่ยที่รักเลิกแต่ตัวไม่ต้องมาคืนนี้นอนแยกกันเลยนะ นี่เสียงแข็ง อย่างจริงพูดมาขนาดเนี้ย อ่ะ คุยมาขนาดนี้นจริงๆแล้วอยากรู้ว่า รู้ไหมว่าความสุขตัวเองในตอนเนี้ยที่ผ่านมาขนาดรู้ไหมว่าความสุขแก่นตรงเนี้ยมันคืออะไรที่เราต้องการ ความสุขอะนะ ความ เอา สุข จริงๆนะ ไม่มี อ่ะ ความทุกข์ก็ไม่มี แปลว่าอะไรอ่ะ ก็ไม่มีอะไรเลยพี่ก็ไป อ เรื่ ยู่เป็น อ วั ย น เฮ้ยแต่ในทางธรรมะอย่างนี้ถือว่าผมมันก็คือมันเป็นแบบเขาไม่ คือ ให้ หนูไม่ได้อยากจะมี ไม่ ค ได้ วาม สุ สุ ข ข ที่สุด คือฟังนะพี่หนูไม่ยึดติดเลยจริงๆ เนี่ยแหละ เรื่อง นี่คือ หนูไม่ได้สนว่ามันจะสุขหรือมันจะทุกข์มันอะไรก็แบบป้าตือดูแบบไม่แบกอะไรไว้เนอะดูแบบปล่อย ใช่ ใช่ดีนะ มันมี เป็น คน สิ่งที่ควรทำ ใช่ คนที่มานั่งคุยกับเราเขามีปัญหานั่งที่บอกโอเคสองบรรทัดเนาะพอเนาะคือเล่ามาสองบรรทัดพอละแล้วก็พอแล้วเนาะเปลี่ยนเรื่องเนาะอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากเครียดไม่อยากรับ อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ไม่โอเคปั๊บก็จะเรียกมาเคลียร์ก็คุยยกหูคุยเลย สุดท้ายที่รักฝากอะไรถึงคนเด็กๆรุ่นใหม่ในการทำงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในการใช้ชีวิตฝากเขาหน่อยได้ไหม อยากจะบอกว่าอย่าเรียกตัวเองว่าเด็กรุ่นใหม่ หุยคำนี้จบเลย เราคือคนของโลกใบนี้ เราก็มีความสุขกับโลกใบนี้ แค่นั้นพอ ถูกเพราะว่ามันไม่ยุคนี้มันไม่มีเด็กไม่มีผู้ใหญ่แล้วว่าสำหรับตื่นนะตื่นว่าคนทุกคนมันคือเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตในโลกใบนี้ แล้วก็แฮปปี้กับโลกใบนี้ ก็ไม่ต้องคาดหวังอะไร ก็แค่นั้น ใช้ชีวิตในสิ่งที่ตัวเองพอใจ ใช่ทำความดีวันละข้อพอละแล้ววันนี้น่าจะมี2 ข้อละ ทำอะไรคะ เราไปเดทกัน
ผมต้องพูดใช่ป่ะเอาไปเดทกัน ไม่ใช่รายการ ไม่ใช่ คนละรายการ โอเค วันนี้ขอบคุณป้าตือมาก ขอบคุณครับป้าตือ วันนี้สนุกมากครับ ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะฮะ แล้วก็ฝากล้นฟีดของเราด้วย ดูทุกวันอาทิตย์ 11:45 นะครับ ทางช่องวัน 31 วันนี้เปิดพี่เตแล้วก็ป้าตือลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้เพิ่งเสร็จจากรายการไปโทรหาแม่มาครับถามว่าแม่จะให้เตเปลี่ยนที่นอนหรอแม่บอกไม่ใช่ก็ที่แม่บอกเมื่อวานไงว่าจะให้เตซื้อโซฟาเบสให้ใหม่เพราะแม่ไม่อยากขึ้นไปชั้น 2 แล้วแม่แบบเหมือนปวดเข่าอะไรเงี้ยแม่อยากได้โซฟาเบสนอนข้างล่างเลย ซึ่งแม่เพิ่งขอไปเมื่อมาวัน2 วันที่ผ่านมาแล้วแม่ถามว่าทำไมจะซื้อให้แม่หรอแต่อึ้งแป๊บนึงเลยไม่ตอนแรกเมื่อกี้ที่นึกไม่ออกเพราะป้าตือแต่นึกว่าป้าตือหมายถึงว่าตัวเตเองจะเปลี่ยนอะไรอย่างงี้คือเตไม่ได้จะเปลี่ยนอะไรแต่ว่าแม่เพิ่งขอให้ซื้อให้อะไรเงี้ยเฮ้ยโอ้ my god แล้วแม่เมื่อกี้มึงเนี่ย ไอ้สัตว์บ่ายโมงอ่ะบ่ายโมง 50ไอ้สัตว์งงเลยเนี่ยไม่ตอนแรกอะเรื่องรองเท้ารองเท้าอันหนึ่งกระเป๋าเนี่ยก็รออยู่กำลังมา แต่สิ่งที่เครื่องประดับกำไรเนี่ยไม่รู้ว่าคืออะไร ไม่รู้ว่าไม่เคยสัญญาอะไรกับใครไว้ แล้วป้าก็บอกว่าให้โทรถามให้ทักถามกูยังไม่ได้ทักเลยกูยังไม่ได้โทรเลยแล้วเปิดไอจีเปิดไลน์ไปแล้วก็เขาก็เขียนมาบอกว่าเนี่ยเห็นพลอยหอไปเอ็กกับแบรนด์หนึ่งที่เป็นเครื่องประดับอยากได้มากเลยแต่ว่ากดไม่ทันเป็นอะไรเขาไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรครับแต่ว่าน่าจะกำไร เขาส่งมาเลย ส่งมาในไลน์ เฟ้ยแต่มันเป็นเฟ้ยกี่โมงเป็นกำไรทั้งหมดมันคืออันนี้จ้ะแล้วตอนที่ทักเนี่ยเวลากี่โมงพูดเลย บ่ายโมง50ตอนที่เราอัดอะแล้วเขาส่งไลน์มากี่โมง บ่ายโมง50 อุ้ยแล้วป้าทักอุ้ยป้าเป็นคนรู้ เรียกว่า เปิดฟีดกรีซสนั่นวันนี้ เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่กับช้างยูแชมเปี้ยนคัพปี 3 การแข่งขันฟุตบอลมหาวิทยาลัยระดับประเทศ ที่มีทีมฟุตบอลกว่า 50 ทีม เพื่อแย่งชิง Dream Prize ไปเปิดประสบการณ์ระดับโลกที่อังกฤษ งานนี้จัดที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นำทัพด้วยผู้บริหารนำแร่ธรรมชาติตราช้าง บุคคลสำคัญในวงการฟุตบอล อีกทั้งยังมีแก๊งเพื่อนซีคอบอลและเหล่านักเตะช้างศึกแถวหน้าของประเทศ ที่มารวมตัวเพื่อยกระดับการแข่งขันในปีนี้กันเพียบ และเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงกับแมตช์ในฝันของน้องๆนักฟุตบอล เป็นการฟาดแข่งกันระหว่างทีมช้างศึกออสตาปะทะแชมป์เก่าของรายการมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตในครึ่งแรก ส่วนครึ่งหลังได้ทีมช้างเพื่อนซีที่เปลี่ยนตัวลงกันมายกทีมดวลแข่งกับน้องๆนำทัพโดยเนกี้โอมโฟร์ดเกรกแจ็คสันสันโอ๊ตปราโมทที่มาเรียกเสียงกรี๊ดกันจนสนามแตกกันเลยทีเดียว ซึ่งผลจบลงที่น้องๆสามารถชนะทีมออสตาไปได้6-3สุดยอดสมราคาแชมป์เก่าจริงๆมาร่วมเชียร์ทีมมหาวิทยาลัยทั่วประเทศเพื่อลุ้นแชมป์ช้างอยู่แชมเปี้ยนคัพปี 3 ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 24 มิถุนายน 2518 ได้ที่ Facebook ช้างเวิลด์ไปเปิดฟีดต่อแล้วนะ บ๊ายบาย ต้อนรับมายอาทิตยาหรือว่าน้องมายโฟอีฟจ้าเชิญนั่งคุยมีคนเมาส์มาว่ามายเป็นคนแรงมากจริงตอนวัยรุ่นอะฮอตปะ ก็ฮอตแหละ มีคนมาจีบพร้อมกันมากสุดกี่คน ไม่มีแฟนทุกคนในชีวิตเราจีบเขาเองหมด จังหรือใครเอ็กโซ ใครเอ็กซ์ค่ะ โอเคเร็วจังเลยใครเอ็กโซหรือเจ็ตแอตลาสเอาแล้ว มีความคิด โดนไหม ข้อนี้คิดนานนะ